สวัสดีค่ะทุกคนเลวี่นะคะ ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนไวๆสำหรับ100,000 subscribe ด้วยนะ เย้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ซับให้กับช่องนี้นะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วย เราอยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับการตอบรับของคลิปอาทิตย์ที่แล้วมากนะคะ มีการแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ยาวๆในคลิปอาทิตย์ที่แล้วเยอะมาก ก็ไม่คิดว่าจะพูดโดนใจใครหลายๆคนขนาดนั้นนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเฮ้ยเปิดคลิปมาด้วยมุมซึ้งๆด้วยอะโอเค เดี๋ยวไปดูรูปวาดในอาทิตย์นี้กันเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เราก็จะมาวาดแฟนอาร์ตจากเกม Apex Legends ที่เรากำลังติดสุดมากเวอร์นะตอนนี้เลยนะ ก็อย่างที่เห็นว่าจริงๆวาดเสร็จไปแล้วเนาะวันนี้ก็คือกะจะมาลงสีคนนี้ที่ชื่อ Lifeline นะคะใน iPad ใช่ ก็เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปนี้เก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปลงสีใน iPad ให้ดูกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็อยากจะลงสีในสมุดนี้ด้วยไง งงไหมคือหนึ่งในความตั้งใจกับสมุดสเก็ตเล่มใหม่นี้คืออยากจะให้มัน colorful อะไรแบบนี้ด้วยก็เลยจะลงสีในสมุดด้วยนะคะ แต่เราจะถ่ายรูปเอาไว้ก่อนเพราะมันจะได้เห็นลายเส้นที่ชัดกว่าตอนลงสีอะไรแบบนี้ เข้าใจใช่ปะทุกคน โอเคพูดมาเยอะละเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วก็มาเริ่มลงสีกันเลยค่ะโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มจากการลงสีผิวกันก่อนเลยนะคะซึ่งเราก็จะใช้สีน้ำในคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงรูปที่วาดตรงนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการวาดบนกระดาษและการวาดบนคอมนะคะก็อยากจะมาแชร์ความเห็นของเราเกี่ยวกับท็อปิกในวันนี้กันว่ามันมีอันไหนมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างกับการวาด2แบบนี้นะเราเองเนี่ยก็เริ่มวาดในกระดาษมาก่อนเหมือนกันตั้งแต่เด็กๆกันแหละเหมือนทุกคนก่อนที่จะมาค้นพบดิจิทัลอาร์ตนะคะซึ่งหลังจากค้นพบดิจิทัลอาร์ตเราก็รู้สึกหลงใหลในงานสไตล์ดิจิทัลอาร์ตนี้มากๆก็เลยพยายามฝึกวาดในคอมมาตั้งแต่อายุ14นะคะจนถึงตอนนี้ก็อายุ20กับอีกหลายๆเดือนนะจริงๆก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็คือเป็นการเล่าแบบว่าวิวัฒนาการของเจ้าเรวี่คนนี้ให้ฟังกันแบบโคตรจะคร่าวๆนะคะทุกคนทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการวาดบนกระดาษกับการวาดบนคอมที่เราเจอมาให้ฟังละกันหรือว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งทุกคนจะความเห็นตรงกันหรือต่างกันยังไงก็คอมเมนต์เสนอความเห็นของทุกคนมาไว้ที่ใต้เมนนี้ได้นะคะมาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะเรายินดีรับฟังความเห็นของทุกคนเสมอนะจ๊ะจุ๊บๆโอเคอย่างแรกเลยคือการวาดแบบงานฝีมืองาน traditional เป็นอะไรที่เราคิดว่ามันเข้าถึงง่ายกว่ามากๆอะเนาะแบบเริ่มต้นเบสิกแค่เรามีดินสอกับกระดาษแล้วก็วาดรูปได้แล้วถูกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรารู้สึกว่าการวาดแบบดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มพัฒนามาให้เข้าถึงง่ายมากๆเหมือนกันเพราะว่าการมี iPad Pro นั่นเองนะคะแต่คือณตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ใหม่มากแหละคือมันไม่ใช่ที่ทุกคนจะมีโอกาสได้ใช้ iPad Pro เนาะก็เลยยังคิดว่าการวาดแบบ traditional ก็ยังเข้าถึงง่ายกว่าอยู่ดีแต่นี้ก็เราว่าความต่างของ2สิ่งนี้อาจจะแบบค่อยๆลดลงแหละในอนาคตอีกแบบ10 ปี20 ปีอะไรเงี้ยการมี iPad อาจจะเป็นเรื่องที่โคตรธรรมดามากๆก็ได้ไปแล้วนะคะอย่างที่2ชัดเจนมากๆว่าการวาดแบบ traditional จะแก้ไขได้ยากกว่านะคะถ้าเกิดพลาดต่างจากการวาดแบบดิจิตอลที่เรามีสิ่งที่เรียกว่า power of undo button นั่นเองมันก็จะช่วยทำให้แก้ไขอะไรต่างๆได้ง่ายกว่ามากๆเลยเนาะแถมยังแบบเซฟแยกได้หลายๆไฟล์อะไรอย่างนี้ด้วยกันพลาดอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็โคตรจะสะดวกกว่าการวาดแบบ traditional แน่นอนนะคะอย่างที่3เราคิดว่างาน traditional เนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้ในกรณีที่ผลงานหายทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นแบบดิจิตอลเนี่ยจริงๆอาจจะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าไฟล์หลักหายนะคะแต่ถ้าเกิดมีการอัพไฟล์ไว้หลายๆที่หรือเซฟไฟล์แยกเอาไว้อะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นการป้องกันการทำงานหายได้เหมือนกันนะเนาะก็คือมันก็สะดวกกว่าแหละอย่างที่4อาจจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่โตๆแล้วนิดนึงนะคะก็คือเรื่องของเงินคือเราคิดว่าการวาดแบบ traditional มันขายได้ราคาดีกว่าการวาดแบบดิจิตอลเว้ยเพราะว่าการวาดแบบ traditional เนี่ยมันเหมือนให้มูลค่าทางจิตใจมากกว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกนะ
เหมือนแบบพอไปงานว่าที่ทำในคอมอะไรเงี้ยเนื่องจากมันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่อำนวยความสะดวกมากกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนเรามักจะมีแบบว่าความคิดว่าเฮ้ยทำในคอมมันง่ายกว่าในขณะที่ความจริงแล้วไม่ว่าจะวาดในคอมหรือในกระดาษนะคะมันก็ต้องใช้สกิลทั้งนั้นแหละและอีกส่วนก็คืองานฝีมือมันจะมีความยูนิคความแบบเอ็กซ์คลูซีฟอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นชิ้นเดียวบนโลกอะไรพวกนี้มันเลยเหมือนจะเป็นแฟกต์ที่ทำให้งาน traditional เนี่ยเวลาขายมันจะขายได้ราคาดีกว่างานดิจิตอลเนาะแต่ก็ไม่ได้แปลว่างานดิจิตอลมันแปลว่าถูกนะคะคือเรื่องราคาอะไรแบบนี้เราว่ามันอาจจะแล้วแต่อาร์ติสต์มากกว่าว่าเขาให้ค่ากับราคาตัวเองเท่าไหร่พอใจที่จะขายงานตัวเองในราคาที่เท่าไหร่มากกว่าอันนี้มันก็อาจจะแบบขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนอะไรเงี้ยนะสำหรับคนดูที่เป็นวัยน้องๆอะไรนะคะแบบอาจจะคิดว่าพี่พูดอะไรน้องไม่เข้าใจเลย ก็ไม่เป็นไรถือว่าฟังผ่านๆไปละกันโอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยลงสีน้ำเสร็จพอดีเดี๋ยวจะย้ายไปวาดรูปใน iPad กันเลยดีกว่ามาก็เอาจริงๆตอนแรกก็กะจะวาดใน iPad แหละแต่สุดท้ายแล้วเราเพ้นไปสักพักหนึ่งมันก็ยังไม่ชินกับการเพ้นใน iPad อยู่ดีก็เลยย้ายไปวาดในคอมแทนนะคะทุกคนขอโทษทุกคนที่อาจจะรอดูรูปวาดใน iPad ของเรานะคะแต่คือเราอยากให้รูปมันเสร็จไวๆแหละเพราะว่าก็อยากจะไปเล่นเกมอะไรนี้ก็เลยขอไปลงสีในคอมแบบที่ถนัดเนาะก็เอาไว้ครั้งหน้าจะมาวาดรูปใน iPad ให้ดูกันนะคะโอเคเมื่อกี้เราพูดถึงข้อแตกต่างใช่ไหมข้อดีข้อเสียอะไรอย่างนี้ของการวาดในกระดาษกับคอมไปหมดแล้วทีนี้การวาด2แบบนี้มันก็มีอะไรที่คล้ายกันอยู่เหมือนกันนะทุกคนยกตัวอย่างเช่นเรื่องราคาต้นทุนเว้ยเราว่าไม่ใช่ว่าวาดในคอมแปลว่าจะแพงเสมอไปนะคือถ้ามองว่าค่าเมาส์ปากกาแพงค่าโปรแกรมแพงคือรวมกันแล้วแบบโอ้โหเสียหายหลายบาทมันก็ใช่แต่จริงๆงาน traditional ก็ใช่ว่าจะถูกนะเพราะว่าแบบพวกอุปกรณ์กระดาษสีอะไรแบบนี้เราก็ต้องคอยทยอยซื้อมันอยู่ตลอดใช่ไหมคะนี่ไม่นับรวมไอ้ความอยากลองซื้อยี่ห้ออันนั้นมาใช้หรือว่าอยากลองอันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยคิดว่าเรื่องต้นทุนเนี่ยถูกแพงมันน่าจะแล้วแต่คนมากกว่าอีกอย่างที่เราคิดว่าคล้ายกันก็คือไม่ว่าจะว่าในกระดาษหรือในคอมนะคะมันก็ใช้เวลานานแบบมากนานน้อยอะไรอย่างเงี้ยกันทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชำนาญในการใช้เครื่องมือแล้วก็สกิลของแต่ละบุคคลมากกว่าสกิลที่ว่านี่หมายถึงแบบสกิลในการวาดรูปนะโอเคสรุปเราว่าเรื่องการวาดบนกระดาษหรือว่าการวาดในคอมนะคะเอาจริงๆเนี่ยทั้งสองอย่างมันก็มีทั้งส่วนที่เด่นกว่าแล้วก็ส่วนที่ด้อยกว่าหรือว่าแม้กระทั่งมันจะมีส่วนที่เหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการวาดทั้งสองแบบเนี่ยสำหรับเราไม่ได้มีอันไหนที่รู้สึกว่าใช้ง่ายกว่าไม่ได้รู้สึกว่าวาดบนคอมมันเท่กว่าหรือว่าวาดบนกระดาษมันคือแปลว่ามีสกิลมากกว่าหรือเก่งกว่าอะไรอย่างนี้นะคือสำหรับเราเราคิดว่ามันเป็นแค่ tools หรือว่าอุปกรณ์ในการวาดแหละซึ่งก็คือต้องฝึกใช้กันทั้งนั้น ใช่ไหมถ้าเกิดอยากจะใช้เป็นเพราะฉะนั้นก็คงเหลือแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วแหละว่าเราชอบใช้อะไรวาดมากกว่ากันโอเคนี่ก็น่าจะพูดไปหมดแล้วนะคะในมุมมองแล้วก็ความคิดเห็นของเราเนาะซึ่งใครคิดเห็นอะไรยังไงก็เหมือนเดิมนะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แชร์กันได้นะคะก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบายจริง